ยาวมันกระโดดลงน้ำไม่ต้องจับมันปล่อยกับสบายดีเบิร์ดสู่คู่สู่คนที่เขามาเบิ่งมาชมสองของเฮาสำหรับตอนแรกวันนี้ข่อยกับผ้าน้องแยกกับเมียขึ้นมานอนเที่ยงให้เพราะว่ามี FC บางคนเพิ่นคอมาว่าอยากเบิ่งการใช้ชีวิตอยู่เที่ยงให้มานอนเที่ยงให้ก็เลยวันนี้แหละมีโอกาสพาน้องแยกกับเมียขึ้นมานอนเนาะและก่อนที่เฮาย่างขึ้นไปเที่ยงให้ฮั่นแม่นเฮาจะทางเส้นทางไปก่อนนะทางเส้นทางจากหน้าผ้าเส้นทางขึ้นไปหอดแคมป์ให้เอาทางยากเพราะว่ามันหก2-3 คลิปที่แล้วเนี่ยแม่นเฮาใส่กล้องโครโปร13แต่ว่าในคลิปนี้นี่เอาโทรศัพท์อีกมาถ่ายและมีแต่ทุกคนที่ตามเบิ้งการใส่กล้องโครโปร13กับโทรศัพท์อันใดมันจะคักกลัวคอมเมนต์บอกได้โอเคมีแต่ทุกคนที่ตามเบิ้งกับพวกเฮาได้ในค่ำคืนนี้ว่าเฮามีการเคลื่อนไหวแบบใดแน่อยู่ในเที่ยงแปลกดีลิตอนแรกวันนี้นี่มีแสงแดดส่องมาอีกมันส่องมาส่วง4 โมงแรงบรรยากาศตามท้องฟ้าทุกคนเบิ่งฮะ
ภูเบื้องนี้เนี่ยส่วนหลายหมอกมันปกคลุมช่วงหน้าฝนฮักกะเศร้าตกช่วง3 โมงตอนนี้ก็4 โมงแล้วน้องแยกทางหญ้าตามแคมทางกะฮอดไห้แล้วจากหน้าผาทางอยู่ลุมทางฮอดไห้มันแต่สิย่างขึ้นถึงเทียงไห้เลยพ่อกับแม่ก็ขึ้นให้คือกันพ่อกับแม่ขึ้นให้ตั้งแต่เช้าพวกเฮานี่ขึ้นมาสวงตอนแรงพอสิไปใส่กับดักไว้เพราะว่าพอเห็นอันนั้นนูมันกัดกินสาลีเทียงปลูกไก่เทียงอันนี้แม่ก็เก็บอันพักหรือว่าพักห้อมเอาไปเฮ็ดอาหารการกินอยู่บ้านใส่วิเจียบาสตักลาเว้ยมอยอายเข้าหนึ่งอันเอาไงได้2 อันนั่นมุ้ยเลยบ่พอซิดเบ็ดเอาป้าในนองมาเบิ่งมาจับโตLay the grass โอ้3 4 5 โต5 โต5 โตนี่ผักหอมนี่ครบได้แม่เอาหอมจีนผักหอมมนมีข่าพร้อมเห็ดปวกดอกหนึ่งหอมบัวนี่แหละลายอันนี้ต้นสาลีที่นู่ขึ้นมากัดกินพอก็เลยเอากับมาวางใส่ขนาดใกล้ๆเที่ยงมันยังกัดเอาไปกินโอ้ต้นข้าวบนนี้นี่สูงนะได้เม็ดปลายความสูงบอนที่มันกินก่อนที่เขาจะใส่เนี่ยแมนเอาเสือกมัดไว้ยันว่ากับหายลาดลาเปิด
kêu là cha đây vì khi mà tao đau cái lối ăn này nó không có đâu พ่อกับแม่เนี่ยแมนกลับไปนอนอยู่บ้านอยู่เฮือนคันที่นอนนี่มันครับเพราะว่าเที่ยงมันน้อยมันแต่3 คนพวกเฮาขึ้นมานอนอยู่นี่พ่อกับแม่นี่ขึ้นตั้งแต่เช้าตอนแรกเขาก็ย่างกลับไปนอนอยู่บ้านถ้าว่าเที่ยงกว้างเที่ยงใหญ่เขาก็นอนอยู่นี่ได้เลยเที่ยงนี่นอนได้ประมาณ4 คนนอนได้อยู่ถ้าว่าเฮานอน4 คนหรือว่าเฮานอนเบิดก็มันบ่ได้อีกเนาะอีกอย่างมุ้งก็มุ้งน้อยถ้าว่าเฮานอนติดมุ้งก็ยุงมันก็ได้กัดคือเก่าสำบ่กลางมุ้งหั่นแหละก็เลยให้พ่อกับแม่เนี่ยเมื่อนอนอยู่บ้านแล้วก็เอาปลานี้มือให้กินอยู่บ้านเลยไปหรือว่าเฮาสิเอาอีกอยู่นี่ครึ่งนึงเฮาเฮ็ดกินเราเป็นมันพ่อกับแม่ก็พากันกลับบ้านปักที่ลงไปยำมาเด้อ น้องแยกเอาขี้แก๊บไปเลี้ยงปลาน้ำในนองนี่คุณมื้อนี้แหละพอได้ปลาในนองนี่5 โตมื้อก้อนท่านพ่อว่าสิชิดเอาปลาพอได้ไปเฮ็ดป่นเอาไปเอามาบ่ได้ซ้ำมื้อนี้เพิ่นได้5 โตพอได้เอาไปเฮ็ดป่นอยู่พ่อกับแม่จงไว้ให้พวกเฮาปลา4 โตพ่อกับแม่เอาเมื่อตัวหนึ่งปลาที่ค่อนข้างใหญ่di tertawa res เขาสิเอาต้นมะม่วงอันนี้ไปปลูกอยู่กลางไฮเพราะว่าเห็นมันป่งอยู่ตอนเที่ยงมันเลิกโพดบ่จักใส่เลยซะแต่ว่าเฮาทมบ่เลิกทมสำได้สำนึงช่วงหน้าฝนอันนี้มันน่าจะบ่ตายง่ายบ่คือช่วงหน้าแล้งนี่เฮาปลูกเฮาต้องได้เอาน้ำมาฮดน้ำที่เฮาฮดกับน้ำพ่นนี่น้ำพ่นมันมีอันคุณประโยชน์หลายนะได้แล้วสำนี้
ตักแตนที่มันกัดกินใบยาสูบเฉาะเฉาะเฉาะเย่เขาดังไฟนี่แม่นดังใส่เตาส่วนพ่อกับแม่ดังนี่แม่นดังอยู่นอกได้แล้วสำนักใส่คากับหัวสิงไคไปก่อนสำหรับอาหารตอนแรงวันนี้นี่แมนเอาต้มปลาสีโตแล้วก็ใส่ยอนมะอึใส่มันคล้ายคือใส่ปลาที่มันอยู่ในห้วยเลย สูจนเอาเวทดาวเบลอยังตักทิพย์ดองได้ เอาปลาลงก่อนใส่น้ำปลาดีค่ะเดี๋ยวแล้วก็ไปยังขยะเบิ่งไปอันนี้ข้าวปุ้นลวกมาแต่บานนี่น้ำจิ้มข้าวนี่ข้าวเจ้าหุงเอามาจากบ้านคือกันส่วนอันนี้แมนข้าวเหนียวที่เขาอุ่นข้าวเหนียวตอนเช้าทิมก็เสียดายก็เลยอุ่นเอามากินอีกพอดีตอนนี้ก็ช่วง6 โมงปลายสำเร็จถาข้าวขาบแรงของข้าวเอามาทุกคนมากินข้าวแรงน้ำกันต้มปลาที่พ่อชิดเบ็ดในน่องแล้วก็ใส่งานมะอึโอ้มันมีน้ำมันคือกันเลยปลาที่เขาเลี้ยงในน่อง
มีก็กินบ่มีก็อดเอาไม่จะว่าอิ่มเต็มที่กินข้าวตอนแรกวันนี้เหลือแต่ข้าวเหนียวนี่เขาเลี้ยงอันลูกกระดืดบ่มาน้องแยงเอาข้าวอันนี้ส้มใส่เลยใส่น้ำแกงนี่เอาเป็นya anak keserah bukan sai đamเขียดในน่องมันเริ่มห้องแล้วได้เริ่มห้องตั้งแต่หัวค่ำเลย แต่ว่าน้องแยกนี่เกียมบอนอนแล้วอากาศมันเย็นส่วงหน้าฝนแบบนี้นี่เย็นแห้งฝนห่ำนี่พอห่มนี่พื้นหนึ่งเขาปูซองพื้นนี่แมนเฮาห่มเอาแล้วก็อีกพื้นหนึ่งนี่แมนเฮาเฮ็ดอันมูลหัวเหลือแต่มุ้งเขายังบ่ทันกลางมุ้งนี่แมนจักน้อยเมื่อเฮาสินอนเฮาจึงคอยกลางป้าทอเสียงเขียดห้องน้องแยกไปก่อนเลยน้องแยกไปก่อนให้น้องแยกเงียงเบิ่งเงียงเบิ่งดีๆมันโดดลงน้ำ
ปาโถเสียงดังเขียดห้องน่าจะแมนเขียดตัวใหญ่ตัวมันห้องออกตัวมันดังแห้งหันเขียดน้อยไปยังไปถ้าว่ามีกบมีเขียดเนี่ยเขาเห็นไกลๆเลยเขาเห็นปลาเวลาเขาเหยื่อใช่อ่ะคิดว่าน้องแยกได้เอาไปเอามามันได้มีไปใช่นี่โตที่มันหอกตัวนี้แหละมันหอกดังขนาดนี่โตมันน้อยๆเสียงดังแห้งเขียดซ้ำนี้เนี่ยเขาจะบ่จับมันน้อยเกินอันนี้พอเห็ดไว้บ่อนระบายน้ำถ้าว่าส่วงฝนตกแห้งน้ำมันจะออกไปทางนี้น้ำในหนองนี่ทุกคนเห็นบ่เขียดใหญ่นี่เขาบ่เห็นมันกระโดดลงน้ำอันนี้ก็แม่นนี่เขียดมันน้อยแบบนี้นี่จงไว้เลยซะให้มันห้องในนองไม่ต้องจับมันปล่อยให้มันอยู่บ่อนยาวหกอันนี้เสียงดังแห้งปลาเป็ดหรือว่าปลาบางโตนี่มันลงนองมันลอยในนองเขียดใหญ่นี่เขาบ่เห็นเลยยอมคือกันนะบ่เห็นมันแต่หาสิพากันกลับเทียงเบิ้งมันแต่เห็นเขียดน้อยนักมงยาโกวไปอยู่ติดฝากติมงยา
มุ้งอันนี้นี่แม่นมุ้งเฉพาะเฮานอนให้นอนปลาเฮาใส่ นอกบ่แม่น มุ้งน้อย อ้าว แต่ก่อนเฮาก็ใส่อยู่เฮือนมุ้งอันนี้แต่ว่าเฮาซื้อตัวใหม่ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่ในปลาในให้ ไอ้อุมีปลาตังได้ไกลบุกบ้านเล็กดอกจ้า ลองเข้าเบิ่ง ได้ใบยังดอกนาวปักเปล่าอัน น้องแยกนอนกลางโอ้ยนอนเย็นดีอยู่โฮม2 คืน 3 คืน อากาศนี่ค่อนข้างเย็น ถ้าว่าช่วงดึกๆน่าจะเย็นกว่านี้อีกเขานอน3 คน นอนใกล้กันก็อุ่นอยู่ถ้าว่าเขานอนแบบห่างกันนี่อาจจะเย็นแน่ดีและนอนป่านอนไฮแบบนี้ชมวิวนะได้สัมผัสจากธรรมศาสตร์นะให้หลายขึ้นเบาเริ่มแล้วในเฮาก็อยู่ในธรรมศาสตร์นี่แหละอยู่ในธรรมศาสตร์หลายกว่าอยู่ในเมืองนอน3 คนนี่พอดีมุ้งนี่บ่ติดโตเฮามุ้งอันนี้พอดี3 คนนอนเลยเพราะว่าพ่อกับแม่นอนนำอยู่นี่แต่นอนได้อยู่5 คนนี่นอนได้แต่ว่ามุ้งอันนี้มันแคบปิดไฟนอนก่อนทุกคน นอนฟังเสียงกบเสียงเขียดห้องเขียดที่มันห้องในน้องหันมันบ่แม่นเขียดใหญ่เขียดน้อยๆซ้ำนิ้วก้อยนี่แหละมันห้องดังขนาดเอาเยี่ยงเบิ้งเขากับบ่เห็นปานใดเพราะว่ามันหกน้องหกถ้าว่าท่านใดอยากมาเที่ยวมาชมบรรยากาศบ้านเฮาก็สามารถมาเที่ยวได้สีผ้ามานอนเพียงไฮหรือว่าไปนอนป้าโอเคนอนก่อน